เรื่องปลูกมันสำปะหลังมืออาชีพผมขออนุญาตรบกวนถามที่นั่งในนี้ใครเป็นเกษตรกรบ้างดีล่ะไม่ถึง 1% ครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการแสดงว่ายังปลูกมันมืออาชีพไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เกษตรกรครับอยากให้ดูภาพนี้ที่จากผมเป็นนักปรับปรุงพันธุ์มีโอกาสทำงานทางด้านปรับปรุงพันธุ์มันสำปะหลังกลุ่มผมเป็นกลุ่มนักวิจัยเล็กๆเพียงแต่ผมตัวใหญ่คนเดียวหัวมันก็เลยตามคนทำครับนี่เป็นรูปภาพคือผมเองก็ที่ได้รับติดต่อไปให้มาพูดคือมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์72สโลแกนของเราคือผลผลิตสูงตัวเร็วใช้ปุ๋ยน้อยปรับตัวได้ดีทีมงานผมก็ที่เห็นนะครับผมขออนุญาตพูดเรื่องกว่าจะเป็นมันสำปะหลังพันธุ์เกษตรศาสตร์72อันนี้เป็นแปลงผสมพันธุ์ผมอยู่ที่เพชรบูรณ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอันนี้คือบ้านมงห้วยน้ำขาวคิดว่าน้อยคนที่เคยไปในที่นี้น่าจะมีไปอยู่2 คนครับเป็นพื้นที่ที่ถ้าใครเป็นนักปรับปรุงพันธุ์เป็นนักวิจัยพื้นที่ตรงนี้มันสำปะหลังทุกพันธุ์ออกดอกหมดเพียงแต่ว่าน้อยคนที่จะขึ้นไปเนื่องจากลำบากมากผมใช้เวลาปีนึงอยู่ที่นี่ประมาณ2 เดือนครึ่งคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ถ้าไม่มีคนนี้ไม่มีพันธุ์มันของผมอาจารย์อำเภอภาพบุญเสงครับผมขออนุญาตเพราะว่าท่านเป็นผู้สร้างท่านสร้างนักวิจัยหน้าใหม่หลายๆท่านสร้างผลงานออกมาเยอะแยะมากมายท่านเป็นผู้ให้สำหรับผมท่านกรุณาให้เชื้อพันธุกรรมที่มีคุณภาพกับผมท่านเป็นผู้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่พัฒนากล้าที่จะวิจัยท่านกล้าที่จะทำทางด้านไวเทคร่วมกับทางมหิดลซึ่งในอดีตไม่เคยมีท่านเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนทั้งอาจารย์ต้องขออนุญาตขอบคุณถ้าไม่มีคนนี้ถ้ามีเวลาให้ผมมีพันธุ์มันใหม่ๆเยอะเลยให้ดูเป็นรูปภาพกว่าจะเป็นมันเกษตรศาสตร์72ผมไม่ได้มโนว่าจะสร้างพันธุ์เกษตรศาสตร์72เนี่ยผมมีการสำรวจเกษตรกร1โดยเรามีทีมของเราก็คือนิสิตฝึกงานของมหาลัยนั่นแหละครับเราไปสำรวจเกษตรกรที่ปลูกมันทั้งหมดพวกคุณต้องการพันธุ์แบบไหนต้องการอะไรเอาข้อมูลที่ได้มาคำตอบก็คือผลผลิตสูงเปอร์เซ็นต์แป้งดีแล้วใช้ปุ๋ยน้อยทำไมต้องใช้ปุ๋ยน้อยเพราะเกษตรกรส่วนมากที่ปลูกมันไม่มีตังค์พูดง่ายๆคือใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่ปุ๋ยบ้างแล้วพันธุ์ที่ปลูกก็เป็นพันธุ์ที่ปรับตัวได้ดีในสภาพที่ปลูกอันนี้คือข้อมูลที่เราได้มาอันนี้คือหัวเกษตรศาสตร์72ซึ่งปลูกระหว่างส่วนร่องฟางที่ปลูกที่แรกที่สีเทพเพชรบูรณ์ครับขั้นตอนอยากให้เห็นพอดีอยู่แต่ต่างจังหวัดนะครับเลยโรเทคนะเลยไม่ค่อยผมจะชี้ผมเทสตัวไหนนี่คือดอกมันตัวผู้นะครับถ้าใครไม่เคยเห็นอันนี้คือดอกมันสำปะหลังดอกตัวผู้ดอกตัวเมียอันนี้ผมปลูกสูงจากพื้นราบประมาณ 1,300 เมตรและกลางคืนต้องเย็นกลางวันช่วงแสงต้องยาวนะครับแต่ละปีเราทำแบบนี้ครับเราจะได้เมล็ดมันออกมาอันนี้คือ1 ลูกผสมถ้าใครไม่เคยเห็นอันนี้คือเมล็ดมันสำปะหลังครับอันนี้คือตัวอย่างเมล็ดมัน1 ปีผสมครั้งเดียวครับก็ได้มานี่ก็มีทีมงานที่อันนี้เราเพาะที่เสริมสารอันนี้เป็นเม็ดพึ่งผสมแล้วเพาะปีนี้อันนี้ของวีเคสกับคนนคร
เนื่องจากผมไปดูเรื่องงานวิจัยมันสำปะหลังที่สกลนครครับอันนี้เป็นลูกมันที่เราเพาะของแต่ละปีครับ เราได้ลูกมันก็จะย้ายลงแปลงผมบรรยายตามภาพเลยนะอันนี้คือแต่ละเมล็ดที่เราเพาะคือเป็นซิงเกิลแพลนถึงต้น1 เมล็ดมีการปลูกเพื่อทดสอบและคัดเลือกครับรูปร่างหน้าตาจะมีหลายรูปแบบอันนี้คือแปลงทดสอบแล้วครับอันนี้พอหลังจากเราคัดเลือกจากซิงเกิลแพลนนะครับเราก็มาเข้าทดสอบเป็นซิงเกิลโลอันนี้คือหัวของแต่ละเมล็ดเป็นเพียงตัวอย่างจริงๆภาพมันมีเยอะกว่านี้เราให้ดูเพียงบางส่วนในแต่ละปีเลยครับแบบนี้ทุกปีลองมองภาพดูนะถ้าเป็นเอกชนหรือเกษตรกรจะทำได้ไหมอันนี้คือทดสอบในแต่ละพื้นที่แล้วครับเข้ามาเป็นทายทดลองขนาดใหญ่ครับอันนี้คือแปลงทดสอบที่สถานีวิจัยลพบุรีกับที่นครสวรรค์นี่คือเกษตรศาสตร์ของนักปฏิบัติมีแปลงขยายเกษตรศาสตร์72เป็นคู่ผสมที่เกิดจากแม่คือระยอง5พ่อคือโอนมา29/20/118ระยอง5ณตอนนั้นที่เราคัดเลือกเนื่องจากระยอง5เป็นพันธุ์ที่ปลูกได้ดีกับดินเหนียวสีดำแล้วก็โอนมา118เป็นพันธุ์ที่เปอร์เซ็นต์แป้งสูงแล้วก็ต้นสเลนเดอร์ทรงต้นสวยแต่ระยอง5จะมีปัญหาที่แตกแขนงแตกกิ่งด้านล่างก็เลยแก้ลักษณะของระยอง5ก็เลยมีการผสมแล้วคัดเลือกมาพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบที่ผมอยู่ตอนนั้นคือจังหวัดลพบุรีเป็นดินเหนียวสีดำผมทดสอบอยู่ลพบุรีเพชรบูรณ์นครสวรรค์พิจิตรกำแพงเพชรช่วงทดสอบก็ได้เป็นเกษตรศาสตร์72จากวันที่ผสมถึงวันที่แนะนำพันธุ์ใช้เวลาทั้งหมด8 ปีนี่คือหน้าตาของเกษตรศาสตร์72ครับณ ปัจจุบันเกษตรศาสตร์72เราไปทดสอบในสภาพดินทรายสามารถปลูกทั้งในดินทรายและก็ดินร่วนเหนียวดินเหนียวได้อันนี้คือหน้าตาเต็มๆของเกษตรศาสตร์นี่ที่อุดรนะครับอันนี้ที่ช่องในห้วยเม็กกาฬสินธุ์เป็นดินทรายที่แข็งมากเกษตรศาสตร์72ได้ของนั้นนี่ดูดินนะอันนี้ที่โนนสะอาดอันนี้ที่ลพบุรีผมอยากให้ดูภาพถ้าเป็นมันหัวใหญ่เวลาเขาโชว์จะโชว์เพียงหัวกับหัวแต่ดูไม่ทั้งแปลงเศษศาสตร์72มีข้อดีอีก1 ข้อสามารถใช้รถขุดเก็บเกี่ยวแล้วหัวไม่หักน้อยมากครับดูหัวนี่ใช้รถขุดเก็บเกี่ยวทั้งหมดในดินเหนียวดินร่วนเหนียวสีดำนี่คือหัวครับอันนี้ที่พี่มาครับนี่ที่อุดรนี่ที่อุดรครับนี่สกลนครอันนี้เพชรบูรณ์นี่คือเจ้าของแปลงที่เอาหัวมาโชว์ข้างหลังนะครับนี่จากแปลงนี้ครับนี่สถานีครับนี่ที่อู่ทองนี่เพชรบูรณ์อันนี้ที่โนนสะอาดที่อุดรทำมา10 ปีได้ใส่สูตรครั้งเดียวเราได้รับรางวัลเพราะว่าไม่เคยใส่คณะเกษตรก็เลยให้รางวัลหลังจากที่ได้จากของสภาวิจัยเขากลัวน้อยหน้าเขาเลยให้มาสำหรับผมพันธุ์ดีของผมคือพันธุ์ที่เกษตรกรปลูกแล้วปลูกต่อให้ผลผลิตดีมีรายได้จากการขายผลผลิตเพิ่มขึ้นไม่ใช่พันธุ์ที่บอกว่าดีแล้วมา
ต้องนี่คือเกษตรศาสตร์72ที่9เดือนนี่ผมให้ดูมีคนถามมากระหว่างแขกดำกับเกษตรศาสตร์72ต่างกันตรงไหนอย่างพอดีผมใช้นี่ให้ดูที่หูใบครับแล้วก็ที่ต้นเกษตรศาสตร์72จะเป็นเหลี่ยมแขกดำแขกคมลักษณะหัวคล้ายกันแขกดำเปอร์เซ็นต์แป้งจะต่ำกว่าเกษตรศาสตร์72เปอร์เซ็นต์แป้งสูงกว่าเวลาไปซื้อคนจะบอกแขกดำว่าเป็นเกษตรศาสตร์72ให้ดูลักษณะอย่างนี้ครับนี่คือจากหน่วยงานราชการก็ได้ครับหรือจากแปลงที่หน่วยที่นักวิชาการในนักวิจัยรับรองส่วนใหญ่ก็จะมีแปลงทดสอบของเราอยู่ผมไม่มีต้นพันธุ์ขายแต่ผมบอกได้ว่าให้ไปซื้อกับคนไหนเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้จังหวัดไหนให้ไปซื้อตรงนี้ใกล้จังหวัดไหนซื้อตรงนี้ได้เนื่องจากเราทำมันผสมและคัดเลือกพันธุ์ทุกปีมันเราจะมีแปลงทดสอบในอนาคตตลอดเรามีพันธุ์ใหม่ๆที่เตรียมผมขอแยกข้ามในเรื่องของการเตรียมดินเพราะว่าส่วนใหญ่ผมว่าเป็นกันหมดแล้วนะจริงๆมีการใส่ณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าดินบ้านเราส่วนใหญ่ปลูกมันมา10-20 ปีไม่เคยปรับปรุงบำรุงดินใส่ปุ๋ยเคมีเวลาเราไถสังเกตไหมดินแข็งเป็นก้อนไม่ร่วนซุยใส่ปุ๋ยยังไงก็ผลผลิตไม่ขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับปรุงดินอันนี้ที่เราทำเราแนะนำเราใช้ฟอสโฟยุครับไร่ละประมาณ400 กิโลกรัมวันลองดูถ้าเราทำตามเนี้ยหัวเกษตรศาสตร์72ก็จะเป็นเหมือนที่เห็นที่โชว์นะครับนี่ขึ้นล่องนี่ดูเตรียมแปลงนะอย่าลืมว่าถ้าเรามีอาชีพปลูกมันเราต้องรับอาชีพเราก่อนเราจะทำเราต้องวางแผนให้ดีเลือกต้นพันธุ์ให้เหมาะเตรียมแปลงให้ดีเตรียมพื้นที่ให้ดีผมคิดเลยว่าจะสูงครับบางพื้นที่มีน้ำหยดแบบนี้ไม่เอาณวันนี้ถ้าทำแบบนี้เองอย่างเดียวคือมันงอกไม่ดีเรามีโอกาสตอนแรกเราคัดเลือกพันธุ์ให้เหมาะคัดต้นพันธุ์ให้สดใหม่ถ้าอย่างนี้ผมรีบตามหมดงอกดีต้องแบบนี้ครับปัญหาเรื่องแรงงานในการกำจัดวัชพืชปัจจุบันเรามีการปรับในเรื่องของเครื่องจักรเข้ามาช่วยร่องที่เราใช้ในเกษตรศาสตร์2ที่เราใช้คือเมตร20 คูณ 90การใช้สารที่มีเป็นดาบ2 คมเวลาใช้เราต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนี่คือผลจากการใช้สารที่มีอันนี้ไม่ใช่มันใหม่นะครับอันนี้เป็นมันที่ขาดธาตุเหล็กนั่นจะเป็นดินด่างจะพบมากในเขตลพบุรีเพชรบูรณ์นั่นจะเป็นดินเหนียวสีดำแต่ในเกษตรศาสตร์72จะทนทานต่อตัวนี้ได้ผมไปเร็วๆเลยแล้วกันเดี๋ยวผมอันนี้เป็นการจัดการจริงๆการปลูกมันสำปะหลังถ้าจะให้ผลผลิตสูงปัจจัยหลักในการสำคัญสำหรับให้ผลผลิตสูงคือการเตรียมแปลงเตรียมดินให้เหมาะเลือกพันธุ์ให้เหมาะครับก่อนขายเราต้องวัดเปอร์เซ็นต์แป้งก่อนขายผมขออนุญาตนำเสนอคำว่ามันสำปะหลังพันธุ์ทางเลือกเนื่องจากผมปัจจุบันมันสำปะหลังไม่มีมันสำปะหลังพันธุ์ไหนในโลกหรือในประเทศปลูกได้ตั้งแต่เชียงใหม่ยันสุไหงโกลกจะให้ผลผลิตสูงเป็นบางพื้นที่เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการเลือกพันธุ์ให้เหมาะกับดินเหมาะกับชุดดินผลผลิตก็จะสูงผมเลยขอใช้ว่ามันสำปะหลังพันธุ์ทางเลือกอันแรกคือเกษตรศาสตร์72อันที่2บารมี1ก็คือเป็นพันธุ์ที่ลงหัวเร็วอันที่3คือพยูโคล่าตัวนี้เป็นพันธุ์ที่ทนต่อสภาวะหัวเน่าเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็คือเคยูสกลนครเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วสกลนครครบรอบ20 ปีเคยูสกลนครเป็นมันสำปะหลังตัดไปมันทำอาหารสัตว์เป็นมันทูอินวันได้ทั้งหัวได้ทั้งต้นแล้วก็ใบอ่อน
ตัวนี้เบอร์19ก็เป็นตัวที่แป้งสูงมากถ้าใครสนใจข้อมูลเรื่องพันธุ์มันให้เข้าไปดูที่เพจอันนี้เป็นเพจที่ผมดูแลอยู่มันสำปะหลังพันธุ์ทางเลือกจะเป็นข้อมูลข่าวสารเรื่องงานวิจัยของมันสำปะหลังที่เราทำอยู่ทั้งหมดอีกเพจหนึ่งคือมันสำปะหลังพันธุ์มหาลัยเกษตรศาสตร์ที่เป็นเพจของวิเขตสกลนครผมก็เป็นคนดูแลให้ทั้งหมดใครอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องมันรากคือหัวโหคือรากจริงไหมใช้ยาอะไรแล้วทำให้ผลผลิตสูงจริงไหมเอาอยู่ในเพจผมเป็นคนดูแลทั้งหมดจริงผมชอบมันมากแต่ผมเป็นนักกฎหมายแต่พอมีเวลานะครับผมจะให้ดูภาพรูปภาพอันนี้เป็นบารมีหนึ่งความน้ำหลังลงหัวเร็วผลผลิตสูงแต่ต้องปัจจัยการผลิตค่อนข้างดีไปไวๆเลยแล้วกันเนาะอันนี้ขุดที่คอนบุรีครับหลายปีที่ผ่านมาจะพบปัญหาหัวหน้าเนื่องจากเราทำพันธุ์มันเรามีคอลเลกชันในแปลงของเราเยอะพอเราพบปัญหาเรื่องของหัวหน้าเราพันธุ์เราไปสกรีนทันทีไม่ต้องมารอโครงการปรับปรุงพันธุ์ใหม่เราใช้พันธุ์ที่เรามีอยู่ไปเทสแล้วก็ไปสกรีนทดสอบในพื้นที่ที่เน่าเลยที่คอนบุรีเสริงสางอันนี้พื้นที่จริงเน่าหมดเลยเราพันธุ์เราไปทดสอบเราพบว่าตัว08-3-9เนี่ยทนต่อสภาวะหัวเน่าแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งสูงมากเราเตรียมที่จะแนะนำพันธุ์แล้วก็รับรองพันธุ์เป็นยูโคราชเพราะเราทำร่วมกับเกษตรกรของจังหวัดนครราชสีมาแป้งสูงมากครับตัวนี้อันนี้แป้งผลิตทรงหัวนะครับตัวคือพายุสกลนครที่เราทำของสกลนครเป็นมันดูอินวันนี่เป็นมันดินทรายเป็นพายุดอนเป็นมันที่ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยมีพันธุ์ไหนที่หัวยาวเท่านี้ออกกับดินทรายตัวเป็นเบอร์38เพราะว่าที่เตรียมแนะนำพันธุ์ตัวนี้เพราะว่าเวลาเราไปบรรยายเราแนะนำเกษตรกรปลูกระยะปลูกที่กรมวิชาการแนะนำคือ1 เมตรแนะนำมาผมว่า20 ปีแล้วเกษตรกรยังไม่ปลูกเลยถี่มากผมก็เลยหาพันธุ์ที่ปลูกถี่ให้เลยครับเพราะแก้ไม่ได้ละก็เลยเอาพันธุ์ที่ปลูกถี่ให้ตัวนี้พันธุ์หัวสั้นแต่หัวดกมากตัวนี้ตัวแป้งสูงตัวนี่คือพันธุ์ในอนาคตที่เราเตรียมแนะนำออกมาสำหรับเกษตรกรจริงๆถ้าจะปลูกมันสำปะหลังปรับเปลี่ยนนิดเดียวทำไงให้ผลผลิตสูงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆคือถ้าเราปรับเปลี่ยนแค่เรามีการเตรียมดินที่ดีไถผ่านสารให้ลึกมีการไถตากหน้าดินมีการใส่สารปรับปรุงดินช่วยมีการใส่ปุ๋ยรองพื้นปุ๋ยอินทรีย์มีการเลือกพันธุ์ให้เหมาะกับดินใส่ปุ๋ยได้ถูกช่วงจังหวะเท่านี้ผลผลิตก็ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่เกษตรกรส่วนใหญ่ยังทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วครับสกลกรรมการบอกครับผม อย่าไปอบรมเกษตรกรมากนักเลยเราเริ่มพันเราดีกว่าขอบคุณครับครับมาแล้วเหรอนะโอเคยังใครสนใจนะต้องการในหัวใหญ่เนี่ยนะเชิญเลยนะฮะก็ความจริงเนี่ยนะฮะความจริงมูลนิธิ